เมื่อนี้ก็ใกล้เมื่อนี้วันที่10 กว่าแล้วเขาพรรษามากอะได้เกือบที่2 เดือนแล้วเนี่ยใกล้2 เดือนแล้วข้าวเดียวเลยจะเปิดพรรษาจะหมดพรรษาแล้ว2 เดือนดังนั้นว่าวันอาทิตย์ที่จะถึงนี่วันทางวัดของเรานี่ทำบุญตักบาตรวันเข้าสากผู้ใดว่างมาได้ว่างผู้ใดบ่ว่างทำโตให้ว่างปีหนึ่งมีเท่านึงมันปีหนึ่งมีเท่านึงบ่มีหลายเทื่อถ้าผู้ใดอายุบ่ถึงปีหน้าสิมาทำอีกก็บ่มีโอกาสจะได้ทำอีกเด้ผู้ใดหายใจสั่นหายใจบ่ยากจะสิบ่ถึงปีหน้าบ่ถึงครบรอบดังนั้นเป็นว่าถ้ามีโอกาสกายทำเลยโอกาสมาตอนใดทำตอนนั้นมันบ่ให้ถือเลยถือย่ำถือการถือเวลาว่าแต่สิเป็นถือว่าย่ำว่าย่ำนั่นจังสิมาเฮ็ดย่ำนี่ยังสิเฮ็ดปัญหาโอกาสบ่มีเลยบ่ได้เฮ็ดซ้ำดังนั้นพระพุทธเจ้าว่าจังว่าไม่มีการไม่มีเวลาพร้อมเมื่อใดวะพร้อมตอนไหนทำได้ตอนนั้นเหมือนทำดีตอนไหนเป็นมงคลตอนนั้นเหมือนพระพุทธเจ้าแสดงพระพุทธเจ้าว่ามือ1 คำ 2 คำ 3 คำมือวันพุธวันจากวันอังคารวันพฤหัสจะสิเป็นมือดีมันบ่ได้ว่ามือใดมือดีเบิดเพิ่นสมมติว่าใน7 วันวันจันทร์อังคารพุธศุกร์พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่เขาว่าแม่มือเพราะวันอังคารวันแข็งวันบ่ดีเขาก็สิตัดออกไปเลยบ่ให้มีวันอังคารแม่นอยู่บ่ไปคิดเอาแต่ว่าวันบ่ดีก็สิมาใส่อย่างวันอังคารวันแข็งวันไม่ดีมันเขาก็สิตัดไปออกซะว่าไม่พอวันอังคารมันสิเอาวันอื่นมาใส่แทนที่เขาบ่ได้ว่าดีหมดดังนั้นพระพุทธเจ้าว่าทำดีวันไหนก็เป็นมงคลตอนนั้นที่ว่าสุนัขขัดตันสุมังคลังก็เป็นเลยดีย่ามดีเบิดถูกย่ามอันนี้คือว่าทำดีแต่ทำว่าดีเมื่อสมมติว่าเอาวันพุธเป็นวันดีวะแต่เขาทำว่าดีสิเป็นมงคลบ่กายเปรียบเทียบเอาเสร็จเลยเปรียบเทียบเอาว่าที่เป็นยังไงนี่เป็นอย่างสั้นดังนั้นเรียกว่าผู้ที่เพิ่นตกกระแสธรรมแล้วผู้ที่ตกกระแสธรรมคือตกกระแสธรรมเหมือนผู้เข้าใจในธรรมการถือย่ามบ่มีในจิตใจของผู้นั้นบุคคลผู้นั้นไม่มีคำว่าถือย่ามบ่มีไปหาดูหมอดูดวงดูดาวบ่มีในผู้ตกกระแสธรรมจิตใจผู้ตกกระแสธรรมที่เป็นอย่างนั้นความถือย่ามถือการถือเวลาบ่มีในบุคคลผู้นั้นนี่ดังนั้นมีแต่ผู้ย่างบ่นั้นถึงบ่นั้นเข้าใจในธรรมดังนั้นจึงว่างมง่ายนี่อยู่ตรงนี้อยู่ว่าดังนั้นจึงว่าเพิ่นจัดไว้หลายอย่างเห็นผิดจากทำนองของธรรมมงคลตื่นข่าวนี่ปฏิจัดไว้อยู่นี่อันนี้สำหรับพวกผู้ย่างว่านั้นเข้าใจในธรรมที่ต้องเป็นอยู่อย่างสี่ดังนั้นคนเราจึงพยายามฝึกฝน
ฝึกฝนจิตใจให้เข้าใจแค่ใดๆยังสิเข้าใจมันก็ต้องรู้จักมันรู้จักคิดหาเหตุหาผลมาส่วนมากคนเน่าสิบ่ใครมีเหตุมีผลแต่ผู้ใดมีเหตุมีผลนี่ก็ถือว่าผู้นั้นมีหลักการครับส่วนมากสิบ่มีเหตุผลบ่มีขอให้แต่ถูกใจก็พอส่วนมากคนเอาถูกใจเลยสังเกตดูว่าก็เอาเฮ้าเนี่ยเป็นตัวอย่างอันดับแรกก่อนที่เอาผู้อื่นมาเอาเฮ้าเป็นตัวอย่างนี่แหละที่เอาถูกใจมาก่อนแล้วเมื่อเฮ้ากันยังต้องการถูกใจคนอื่นก็ต้องการถูกใจด้วยกันแต่เฮ้าหูตัวเฮ้าหูใจเฮ้าก็สามารถหูผู้อื่นเฮ้ามีอย่างผู้อื่นก็มีขึ้นกันเฮ้ามีความโลภความโกรธความหลงผู้อื่นก็มีความโลภความโกรธความหลงด้วยกันนี่คือกันเบิดแต่ว่าที่ต่างกันเลยคือว่ามีหน่อยมีหลายก็ซ้ำกันเท่านั้นแต่ว่าก็มีหมดทุกคนดังนั้นเมื่อเข้าใจเขาก็สามารถเข้าใจผู้อื่นผู้อื่นก็เป็นเหมือนกันกับเราเลยแต่ว่าแตกต่างนิดหน่อยว่ามีหน่อยมีหลายต่างกันเท่านั้นดังนั้นเรียกว่าทุกคนส่วนมากเหตุผลอยู่ข้างหลังเหตุผลเอาไว้ที่หลังเอาถูกใจมาก่อนแต่ถ้าว่าถูกใจเนี่ยถือว่ามีเหตุผลเนี่ยคำว่าเหตุผลนั้นหายไปหมดแต่เอาถูกใจถ้าเอาถูกทำหรือว่าถูกต้องเอาถูกต้องหรือถูกทำอันนี้สิมีเหตุผลมาแล้วแต่ว่าเอาความถูกต้องเป็นใหญ่เอาความถูกทำเป็นใหญ่เลยความถูกต้องเอาถูกทำต้องมีเหตุผลเลยเอาเหตุผลมาบวกลบคูณหารแล้วก็เอาเหตุผลข้างไหนน่าเชื่อถือเป็นหลักก็เอาลงตรงนั้นเนี่ยลงที่เหตุผลมันนั่นนะอันนี้ว่าผู้เอาเหตุผลเอาความถูกต้องเอาความเป็นธรรมเป็นหลักจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าหานี่หน่อยก็มาเอาถูกใจสมานกว่าดังนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าในธรรมแต่ละอย่างมันให้เพื่อนว่าให้เสื้อเลยเลยก็ออกไปว่าจังสันที่เสื้อหลดเป็นว่าบ้านคือว่าห้องได้ต้องเอามาคิดพิจารณาซะก่อนพิจารณาให้เข้าใจซะก่อนติดต่อให้เข้าใจซะก่อนจังว่าเสื้อได้อันนั้นจังว่าใช้ได้ไม่เสื้อเลยมันให้คิดพิจารณาให้ผลทบทวนให้จิตใจของเราเข้าใจท่องแท้จะมันกันโล่งใจได้ว่าอันนี้ถูกต้องถูกต้องอันนี้แหละคือว่าผู้ที่ว่าเป็นผู้มีเหตุผลนั่นคือว่าถ้าเสื้อไปเลยถือว่าเฮางมงายต้องเอามาคิดพิจารณาให้เข้าใจซะก่อนนี่แหละคือว่าหลักการของมันผู้ที่สิเข้าใจในสิ่งต่างๆเข้าใจในธรรมก็ดีต้องเอามาพิจารณาซะก่อนว่าเป็นเสื้อเลยก็ถือว่าเสื้อตามคนพูดคนนั้นก็ว่าบอกอย่างสี่กับเสื้อไปจับเขาในมงคลตื่นข่าวเลยจับเขาในมงคลตื่นข่าวผู้ใดว่าตรงนั้นดีแบบว่าผู้ใดว่านี่แบบว่าหาหลักหาเกียรติบ่ได้อะไรที่ว่าจับเขาอยู่ในตรงนี้มงคลตื่นข่าวยังว่านั้นเข้าใจยังว่านั้นเข้าใจในธรรมที่แท้จริงนี่แหละเป็นว่าต่อไปกันละพรนะละพรเต้นหน่อยเตรียมตัวได้มันเต้นหน่อย